เรื่องความสุขของผู้ครองเรือนครั้งนั้นแลท่านอนาถบิณฑิกคฤหบดีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูกรคฤหบดีสุขสี่ประการนี้อันคฤหัสถ์ผู้บริโภคกามพึงได้รับตามกาลตามสมัยสุขสี่ประการเป็นไฉนคือสุขเกิดแต่ความมีทรัพย์หนึ่งสุขเกิดแต่การจ่ายทรัพย์บริโภคหนึ่งสุขเกิดแต่ความไม่เป็นหนี้หนึ่งสุขเกิดแต่ประกอบการงานที่ปราศจากโทษหนึ่งดูกรคฤหบดีก็สุขเกิดแต่ความมีทรัพย์เป็นไฉนโภคทรัพย์ของกุลบุตรในโลกนี้เป็นของที่เขาหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียรสั่งสมขึ้นด้วยกำลังแขนมีเหงื่อโทรมตัวประกอบในธรรมได้มาโดยธรรมเขาย่อมได้รับความสุขโสมนัสว่าโภคทรัพย์ที่หามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียรสั่งสมขึ้นด้วยกำลังแขนมีเหงื่อโทรมตัวประกอบในธรรมได้มาโดยธรรมของเรามีอยู่นี้เรียกว่าสุขเกิดแต่ความมีทรัพย์ดูกรคฤหบดีก็สุขเกิดแต่การจ่ายทรัพย์บริโภคเป็นไฉนกุลบุตรในโลกนี้ย่อมใช้สอยโภคทรัพย์และย่อมกระทำบุญทั้งหลายด้วยโภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียรสั่งสมขึ้นด้วยกำลังแขนมีเหงื่อโทรมตัวประกอบในธรรมได้มาโดยธรรมเขาย่อมได้รับความสุขโสมนัสว่าเราย่อมใช้สอยโภคทรัพย์และย่อมกระทำบุญทั้งหลายด้วยโภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียรสั่งสมขึ้นด้วยกำลังแขนมีเหงื่อโทรมตัวประกอบในธรรมได้มาโดยธรรมนี้เรียกว่าสุขเกิดแต่การจ่ายทรัพย์บริโภคดูกรคฤหบดีก็สุขเกิดแต่ความไม่เป็นหนี้เป็นไฉนกุลบุตรในโลกนี้ย่อมไม่เป็นหนี้อะไรของใครน้อยก็ตามมากก็ตามเขาย่อมได้รับความสุขโสมนัสว่าเราไม่เป็นหนี้อะไรของใครน้อยก็ตามมากก็ตามนี้เรียกว่าสุขเกิดแต่ความไม่เป็นหนี้ดูกรคฤหบดีก็สุขเกิดแต่การประกอบการงานที่ปราศจากโทษเป็นไฉนอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันหาโทษมิได้เขาย่อมได้รับความสุขโสมนัสว่าเราประกอบด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันหาโทษมิได้นี้เรียกว่าสุขเกิดแต่การประกอบการงานที่ปราศจากโทษดูกรคฤหบดีสุขสี่ประการนี้แลอันคฤหบดีผู้บริโภคกามพึงได้รับตามกาลตามสมัยพระผู้มีพระภาคได้ตรัสเนื้อความนี้แล้วจึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปว่านรชนผู้จะต้องตายรู้ความไม่เป็นหนี้ว่าเป็นสุขแล้วพึงระลึกถึงสุขเกิดแต่ความมีทรัพย์เมื่อใช้สอยโภคะเป็นสุขอยู่ย่อมเห็นแจ้งด้วยปัญญาผู้มีปัญญาดีเมื่อเห็นแจ้งย่อมรู้ส่วนทั้งสองว่าสุขแม้ทั้งสามอย่างนี้ไม่ถึงเสี้ยวที่16ของสุข
เกิดแต่การประกอบการงานที่ปราศจากโทษเรื่องความสุขของผู้ครองเรือนจบ